15 วันนับตั้งแต่สิ้นสุดวันที่ได้รับผลกระทบและหากเป็นไปตามประกาศของกรมเรื่องการขอขยายระยะเวลาการดำเนินการตามกฎหมายที่อยู่ในความดูแลของกรมเจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณาขยายเวลาดำเนินการออกไปอีก 30 วันโดยท่านใดที่ต้องการอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้จากประกาศของกรมที่ www.itthailand.go.th ค่ะผลไม้อย่างทุเรียนกันบ้างนะคะหลายคนปีนี้ก็อาจจะงงว่าทำไมถึงได้กินทุเรียนน้อยจังเลยค่ะล่าสุดทางกระทรวงเกษตรก็มีแนวคิดนะคะที่จะเพิ่มพื้นที่การปลูกทุเรียนค่ะแล้วก็ล่าสุดเองก็ได้รับความร่วมมือในเชิงนโยบายด้วย